สงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยกันไม่ได้แก้ยังไงไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหลายๆคนนะคะเมื่อซื้อโทรศัพท์มาใหม่ก็มาเจอปัญหาที่ว่าเราต้องการใช้คำสั่งเสียงแทนการพิมพ์แต่มันด้านเป็นภาษาอังกฤษมันไม่เป็นภาษาไทยให้เราวันนี้นะคะเราก็มีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนี้มาให้ทุกคนจะเป็นวิธีไหนไปดูกันเลยค่ะค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะเจอปัญหาที่ว่าเราใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยแต่มันพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะคะอย่างเช่นสวัสดีค่ะมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ทั้งที่เราพูดเป็นภาษาไทยนะวิธีแก้นะคะเราไปที่การตั้งค่าก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็เลื่อนลงมานะคะก็จะเจอคำว่าการจัดการทั่วไปตรงนี้นะกดเข้าไปข้างในเลยนะคะแล้วก็เลือกคำว่าภาษาและการใส่ข้อมูลค่ะจะเจอคำว่าแป้นพิมพ์บนหน้าจอให้เลือกเข้าไปนะคะจากนั้นให้เรากดคำว่าการจัดการแป้นพิมพ์แตะเข้าไปแล้วก็ไปกดปิด Samsung Voice Input นะคะตรงนี้นะคะให้มันเป็นสีเทานะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วลองไปใช้งานดูนะคะสวัสดีค่ะเขาก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยตรงนี้ให้เรานะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะแค่วิธีง่ายๆแค่นี้นะคะก็สามารถแก้ปัญหากับการใช้คำพูดแทนการพิมพ์ให้เป็นภาษาไทยได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ยังสงสัยหรือว่าแก้ไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ